เนี่ยครับเขาบอกกูเสื้อผ้าไม่แพง590690เนาะยี่ห้อครูไม่รู้มีในไทยหรือเปล่าครับดูในรีวิวมาแต่มันก็ไม่น่าใช่ของไต้หวันมั้งแต่อันนี้แต่ก็ก็ไม่แพงจริงนะเนี่ยของผู้หญิง990เสื้อ500ของแพงก็ไม่แพงจริงนะ非常欢迎您光临居庸 APP 会员独享优惠大车机。